จีนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งขุนเขาที่เป็นจุดกำเนิดของศาสนาศิลปะวัฒนธรรมหลากหลายหรือแม้แต่โบราณวัตถุรวมถึงทัศนียภาพอันงดงามของธรรมชาติจนมีชื่อเสียงติดอันดับโลกทั้งหมดนั้นรวมอยู่ที่ขุนเขาหวงซานศูนย์รวมความงามแห่งขุนเขาของประเทศจีนจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ภูเขาหวงซานได้ชื่อว่าเป็นขุนเขาอัศจรรย์อันดับหนึ่งของจีนขุนเขาเหลืองหรือโขดศิลาแห่งหวงซานเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1,200 ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเซ่อเซียนเมืองหวงซานทางตอนใต้ของมณฑลอันฮุยหรือทางตอนใต้ของแม่น้ำฉางเจียงในประเทศจีนเขาหวงซานชื่อเดิมคืออีซานหรือภูเขาดำเนื่องจากยอดเขามีสีครามปนดำที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกภายหลังในสมัยราชวงศ์ถังรัชสมัยถังเทียนเป่าปีที่6คริสต์ศักราช747วันที่16มิถุนายนเปลี่ยนชื่อเป็นหวงซานซึ่งแปลว่าภูเหลืองตามตำนานของกษัตริย์เหลืองที่มาประทับบนเขานี้เพื่อบำเพ็ญตบะเป็นเซียนและทำให้วันนี้จึงกลายเป็นวันเกิดของเขาหวงซานในที่สุดภูเขาหวงซานมีอายุกว่า800ล้านปีได้ชื่อว่าเป็นขุนเขาอัศจรรย์อันดับหนึ่งของจีนภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงหุบเขาลึกความยาวจากเหนือจรดใต้ประมาณ40กิโลเมตรความกว้างจากตะวันตกจรดตะวันออกประมาณ30กิโลเมตรมีพื้นที่ชมทิวทัศน์ภูเขา 160.6 ตารางกิโลเมตรมียอดเขาสูงกว่า 1,000 เมตร72ยอดสลับกันประกอบด้วยยอดเขาใหญ่36ยอดยอดเขาเล็ก36ยอดขณะที่ยอดเขาเหลียนหัวหรือยอดเขาดอกบัวเป็นยอดเขาสูงสุดโดยมีความสูง 1,864.8 เมตรจากระดับน้ำทะเลมีภูมิอากาศแบบมรสุมกึ่งเขตร้อนปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปี 2,369.3 มิลลิเมตรอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปี 7.9 องศาเซลเซียสอีกทั้งยังรายล้อมด้วยภูเขาสูงต่ำแผ่ขยายกว้างใหญ่สุดตาประกอบด้วยยอดเขากวางหมิงติ่งเป็นยอดเขาแห่งความสว่างและเทียนตูเฟิงยอดเขาแห่งเมืองสวรรค์ดังนั้นจึงทำให้หวงซานมีทัศนียภาพความโดดเด่นด้านภูเขาที่ตั้งตระหง่านจนได้ชื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีนนอกเหนือจากความงามตามธรรมชาติแล้วที่นี่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนและตากอากาศเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรมตามความเชื่อของศาสนาเต๋าและพุทธที่สำคัญอีกด้วยโดยภูเขาหวงซานได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมเมื่อคริสต์ศักราช 20042. แหล่งศิลปะวัฒนธรรมตามความเชื่อทางศาสนาเขาหวงซานกับความเชื่อทางศาสนานั้นมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างแนบแน่นจากบันทึกในสมัยราชวงศ์ถังที่กล่าวถึงตำนานในศาสนาเต๋าว่าภูเขาหวงซานเป็นสถานที่กลั่นยาอายุวัฒนะและบำเพ็ญฌานเพื่อเป็นเซียนของกษัตริย์เหลืองรวมไปถึงนักพรตเต๋าอีกหลายท่านตำนานหลายเรื่องได้กลายมาเป็นที่มาของชื่อยอดเขาต่างๆบนเขาหวงซานในปัจจุบันอารามเต๋าเก่าแก่ซึ่งอยู่บนเขาหวงซานคืออารามฝูชิวอารามจิ๋วหลงเป็นต้นในปลายสมัยราชวงศ์ซ่งนักพรตจางอินขึ้นเขาหวงซานมาบำเพ็ญพรตรวมถึงได้ริเริ่มก่อสร้างลานเต๋าซงกู่ขึ้นจนถึงปลายสมัยราชวงศ์หมิงส่วนหลังจากนั้นก็ไม่มีร่องรอยของกิจกรรมของศาสนาเต๋าบนเขาหวงซานอีกเลยด้านศาสนาพุทธนั้นเข้ามาสู่ดินแดนเขาหวงซานในสมัยราชวงศ์ใต้หรือระหว่างปี 420 ถึง 589 โดยมีการสร้างวัดพุทธถึงกว่า 100 แห่งและในจำนวนนี้มีวัดเสียงฝูวัดฉือกวงวัดชุยเวยและวิหารจื้อปอฉานซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวมวัตถุโบราณทางวัฒนธรรมงานศิลปะภาพเขียนวรรณคดีตำนานและบุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งเคยเดินทางมาที่นี่รวมถึงมรดกด้านศิลปะวรรณกรรมที่กล่าวถึงคุณค่าความงามตามธรรมชาติของเขาหวงซานโดยเฉพาะช่วงเวลาราว 1,200 ปีนับตั้งแต่ยุคเฟื่องฟูของสมัยราชวงศ์ถังระหว่างปี 618 ถึง 907 มาจนถึงราชวงศ์ชิงตอนปลายมีการสร้างผลงานการประพันธ์ของกวีและงานศิลปะภาพเขียนในแต่ละยุคสมัยอย่างต่อเนื่องศิลปะแขนงภาพเขียนทิวทัศน์จำนวนมากจนรวบรวมเป็นกลุ่มภาพเขียนสายหวงซาน 3. ขุ
คุณค่าทางธรณีวิทยาและแหล่งทรัพยากรธรรมชาติสภาพทางธรณีของเขาหวงซานได้ผ่านกาลเวลาของการยกตัวของเปลือกโลกและการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของธารน้ำแข็งมานานจนกลายมาเป็นป่ายอดเขาที่เห็นในปัจจุบันรวมทั้งยังพบร่องรอยธารน้ำแข็งซึ่งกระจายอยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้หน้าเขาปัจจุบันกลายมาเป็นหุบเขารูปตัว U และตัว V เขาหวงซานอุดมด้วยทรัพยากรน้ำเนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำสาขาของแม่น้ำฉางเจียงหรือแยงซีเกียงและแม่น้ำเฉียนถังเจียงไหลผ่านก่อเกิดเป็นทานน้ำและแหล่งน้ำหลายสายระดับความสูงแตกต่างกันของเขาหวงซานทำให้น้ำบนเขาพุ่งกระจายตกลงมาเป็นน้ำตกสระน้ำและน้ำพุลดหลั่นกันเกิดเป็นทัศนียภาพที่งดงามอย่างมากขณะที่ยอดเขาทั้งหมดล้วนเป็นหินแกรนิตที่เกิดจากการตกผลึกของหินที่หลอมละลายใต้พิภพก่อนจะโผล่พ้นเปลือกโลกขึ้นมารอยแตกร้าวเล็กๆบนหินถูกลมอากาศกัดกร่อนพังทลายกลายเป็นแผ่นกว้างใหญ่และแท่งหินแกร่งปลายแหลมสูงเสียดฟ้านอกจากนี้ยังมีแหล่งทรัพยากรพืชและสัตว์ที่สำคัญเขาหวงซานมีพื้นที่ป่าปกคลุมถึง 56%เป็นพื้นที่พันธุ์พืช 83% และยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่า 1,452 ชนิดบางชนิดอยู่ในบัญชีสัตว์คุ้มครองของจีน4. มุมมองเขาหวงซานจากกวีและจิตรกรกวีและจิตรกรจีนเอ่ยอ้างถึงความงามอันประเสริฐสุด4ประการของขุนเขาเหลืองว่าภูหินและยอดผานับเป็น1 2. คือเหล่าต้นสนที่ยืนต้นงามสง่าบางต้นมีอายุยืนกว่า 1,000 ปี 3. คือน้ำพุร้อนที่มีสรรพคุณรักษาโรคมีน้ำไหลตลอดปีด้วยความร้อนอุณหภูมิคงที่42องศาเซลเซียสและความงามข้อที่ 4 ทะเลเมฆเป็นลักษณะเด่นของภูมิประเทศแถบนี้แต่ละปีเมฆจะพาฝนและหิมะมาวัดปริมาณได้โดยเฉลี่ย 2,400 มิลลิเมตรม่านหมอกและปล่อยฝนณภูเขาแห่งนี้มีให้ชมตลอดทั้งปีขุนเขาเหลืองไม่ใช่หนึ่งในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ของจีนแต่อย่างไรก็ตามความงามล้ำของขุนเขาแห่งนี้ก็ได้รับการยกย่องเชิดชูมาหลายศตวรรษชูเชียเคอร์นักเดินทางในยุคกลางของจีนได้กล่าวสรรเสริญขุนเขาแห่งนี้ไว้ว่ากลับจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ไม่ปรารถนามองภูเขาอื่นกลับจากขุนเขาเหลืองแม้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ก็ไม่น่าแลมองส่วนกวีร่วมสมัยอีกท่านกล่าวว่าขุนเขาเหลืองนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่บอกว่าไท่ซานแสนวิเศษหัวซานนับเป็นเอกหลูซานน้ำตกสวยเหิงซานมีเมฆโอบภูและศิลาประหลาดแห่งเอี้ยนตั้งทั้งหมดนี้รวมกันแล้วอยู่ที่หวงซานทุกฤดูร้อนจะมีผู้มาชมความงามที่นี่นับแสนคนเพราะแม้จะเป็นฤดูร้อนแต่ที่นี่ก็ยังหนาวโดยมีอุณหภูมิไม่เกิน8องศาเซลเซียสเอกลักษณ์ของภูเขาหวงซานแห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุขาวดีบนโลกมนุษย์ดังนั้นจึงมีการกล่าวกันว่าความใฝ่ฝันของชาวจีนล้วนต้องการไปเยือนขุนเขาเหลืองสักครั้งในชีวิต5 สิ่งล้ำเลิศแปลกตาที่หวงซานภูเขาหวงซานมีชื่อเสียงด้านทัศนียภาพอันล้ำเลิศ5อย่างประกอบด้วย 1. ต้นสนประหลาดเนื่องจากมีลักษณะใบสั้นหนายอดต้นสนไม่แหลมกล่าวกันว่าต้นแรกนั้นมีอายุกว่า 1,000 ปีถือเป็นจุดเด่นของหวงซาน 2. หินพิสดารเนื่องจากที่นี่ล้วนเป็นหินแกรนิตเมื่อถูกลมและฝนชะล้างกัดเซาะมาเนิ่นนานทำให้เกิดหินที่มีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันออกไปกว่า200ก้อนตั้งอยู่ณจุดต่างๆเช่นหินบินมาเป็นหินขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่หน้าผาสูง12เมตรยาว 7.5 เมตรกว้าง 2.5 เมตรโดยมีส่วนที่สัมผัสกันระหว่างก้อนน้อยมากทำให้ดูเหมือนหินบินมานอกจากนี้ยังมีหินลิงมองทะเลที่มีลักษณะเหมือนลิงกระโดดและมองทะเล 3. ทะเลเมฆเมื่อมองทะเลหมอกที่มีต้นสนและแมกไม้นานาชนิดพร้อมก้อนหินพิสดารอยู่ในฉากนั้นด้วยทำให้เกิดจินตนาการนานาประการเกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อ 4. น้ำพุร้อนน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิคงที่ประมาณ42องศาเซลเซียสสามารถนำไปใช้อุปโภคบริโภคและมีประโยชน์ต่อร่างกายนอกจากนี้ยังมีน้ำตกซึ่งไหลลงมาจากหน้าผาจนเกิดลำธารจำนวนมากเช่นน้ำตกไบจ้างเฉวียนน้ำตกจิ๋วหลงน้ำตกก้าวมังกร 5. หิมะฤดูหนาว
ถือเป็นช่วงที่ทัศนียภาพสวยที่สุดเพราะเป็นช่วงที่จะมองเห็นหิมะสีขาวสลับสีเทาของหินแกรนิตและสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ง่ายขึ้นทั้งนี้เคยมีคนเปรียบเทียบว่าม่านหมอกที่โอบหุ้มยอดเขาบางคราวคล้ายเทพเริงร่าบัดเดี๋ยวกลายเป็นทะเลเมฆสักครู่กลับกลายเป็นดังฝูงแกะดูอีกทีกลายเป็นม้าควบกระโจนโดยทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับการจินตนาการของผู้มอง 6. เส้นทางชมทัศนียภาพบนเขาหวงซานอุทยานภูเขาหวงซานแบ่งเขตชมทัศนียภาพทะเลหมอกตามทิศทางการเกิดทะเลหมอกและใช้ตัวอักษรคำว่าไห่หรือทะเลมาแบ่งเป็นชื่อเรียก5เขตประกอบด้วยเขตน้านไห่หรือทะเลใต้เป็นภูเขาสูงหุบเขาลึกทะเลหมอกบริเวณนี้ดูยิ่งใหญ่งดงามเขตเทียนไห่หรือทะเลฟ้าอยู่ตรงกลางชั้นทะเลตรงนี้หมอกหนาดูเรียบง่ายแต่มีพลังเขตเปยไห่หรือทะเลเหนือทะเลหมอกบริเวณนี้จะมีลักษณะใกล้เคียงกับทะเลมากที่สุดรวมทั้งเลื่อนไหลผ่านแนวเทือกเขาเขตตงไห่หรือทะเลตะวันออกจะมีลักษณะคล้ายหมอกควันฟุ้งไปทั่วบริเวณนี้จึงดูลึกลับน่ากลัวและเขตซีไห่หรือทะเลตะวันตกบริเวณนี้มีทะเลหมอกขนาดใหญ่ที่สุดในหวงซานรวมทั้งมีกระแสลมสงบที่สุดโดยตามเส้นทางเดินจะมีเครื่องหมายบอกละเอียดชัดเจนเพื่อนำนักท่องเที่ยวไปยังศาลเจ้าน้ำตกบ่อน้ำหลายแห่งหินรูปทรงประหลาดและต้นสนอันเป็นที่เคารพนับถือขณะที่ทางเดินบางสายเหมาะสำหรับคนใจกล้าเท่านั้นซึ่งหากจะขึ้นให้ถึงยอดแห่งเมืองสวรรค์ผู้มาเยือนต้องปีนป่ายบันได 1,300 ขั้นและเกาะโซ่ค่อยๆเดินไต่ข้ามสันเขาที่มีชื่อว่ากระดูกสันหลังปลาคราฟซึ่งกว้างไม่ถึง1 เมตรขึ้นไปส่วนบรรยากาศบนเขาหวงซานนั้นไม่สามารถจะทำนายได้เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นวันที่ท้องฟ้ากระจ่างหลังฝนเมฆหมอกคละคลุ้งหรือลมพายุกระโชกความลึกล้ำของหุบเหวลี้ลับน่าสะพรึงกลัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา